สวัสดีครับผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกท่านวันนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากเบื้องบนสวรรค์บารมีธรรมพระบรรพจารย์ด้วยความเมตตาของรองธรรมอธิการด้วยความทุกข์ยากของผู้นำสายธรรมด้วยการส่งเสริมสนับสนุนจากอาจารย์ชี้แนะทุกท่านต้องขอบคุณผู้แนะนำรับรองที่นำพาผู้น้อยเข้าสู่ประตูธรรมสำนึกบุญคุณบรรพชนคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กายสังขารวันนี้ได้พึ่งรัศมีธรรมจากผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกท่านจึงมีโอกาสมาร่วมศึกษาธรรมกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่22กันยายนพุทธศักราช2554ครับวันนี้หัวข้อที่จะนำมาร่วมศึกษาธรรมกันก็คืออาศัยปลอมบำเพ็ญจริงครับวันนี้การบำเพ็ญวิถีอนุตตรธรรมนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าวันนี้เราจะบำเพ็ญอย่างไรนะครับการบำเพ็ญเพื่อให้กลับคืนสู่สภาวะเดิมหรือความเป็นพุทธะนั้นซึ่งแต่เดิมนั้นทุกๆคนก็มีสภาวะนี้อยู่และขณะปัจจุบันนี้ทุกๆคนก็มีสภาวะนี้อยู่แต่ด้วยที่ว่าเรามีการสั่งสมเมล็ดพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆผนวกกับความยึดมั่นถือมั่นต่างๆเนี่ยเป็นตัวที่เกาะเกี่ยวแล้วก็ปิดกั้นความสว่างไสวของจิตญาณเดิมของเราจึงไม่สามารถแสดงคุณธรรมต่างๆนั้นออกมาได้นะครับจึงทำให้จิตญาณของเรานั้นมืดมิดไปทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่แสดงออกมาจึงทำให้นำพาเรานั้นตกสู่กระแสแห่งกรรมตกสู่การเวียนว่ายตายเกิดนะครับเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญธรรมนั้นเพื่อที่จะกลับคืนสู่ความว่างอันแท้จริงซึ่งหลายๆคนก็มักจะพูดว่าธรรมะหรือนิพพานเนี่ยก็คือความว่างมันใช่ความว่างอย่างที่เราเข้าใจกันอย่างนั้นไหมนะครับแท้ที่จริงแล้วมันเป็นความว่างแท้แยบยลมีอย่างที่ท่านเฉียนเหยินเมตตาอยู่เสมอนะครับเพราะในความว่างก็มีความมีในความมีก็ยังมีความว่างนะครับนี่คือความแยบยลของสภาวะธรรมซึ่งเราอาจจะสามารถจะรู้ถึงตรงนี้ได้โดยการอ่านแต่การรู้นั้นก็แค่รู้แค่ตัวหนังสือยังไม่ใช่ตัวรู้ที่แท้จริงที่เรียกว่าเป็นการรู้นะครับหรือที่เรียกว่ารู้แจ้งตรงนี้เพราะนั้นการรู้ในตัวหนังสือกับการรู้แจ้งนั้นมันแตกต่างกันแน่นอนแตกต่างกันแน่นอนวันนี้เราจะต้องอาศัยกายสังขารของเราซึ่งเป็นรูปลักษณ์นะครับเพื่อที่จะนำพาเราไปสู่ความจริงแท้ก็คือชีวิตที่แท้จริงของเราซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไร้รูปที่เราทุกคนอาจจะเรียกว่าจิตวิญญาณพุทธจิตธรรมญาณหรือดวงจิตธรรมญาณอะไรก็ตามซึ่งมันมีอยู่ในกายของเราตอนนี้แน่นอนนี่คือสิ่งที่ทุกคนรู้กันดีนะครับวันนี้การที่เราได้รับวิถีอนุตตรธรรมนั้นวิถีอนุตตรธรรมนั้นถ่ายทอดให้เรารู้เพียงแต่วิถีก็คือที่เรียกว่าวิถีอนุตตรธรรมวิถีอนุตตรธรรมที่ทรงถ่ายทอดนั้นมีแค่3ประการเท่านั้นนั่นก็คือไตรลักษณ์3ประการจุดสถิตของจิตญาณที่เรียกว่าพระพุทธรหัสคาถาที่เรียกว่าพระธรรมตราลัญจกรที่เรียกว่าพระสงฆ์นี่คือวิถีอนุตตรธรรมเพราะนั้นเราจะเห็นว่าไตรลักษณ์ที่เราได้รับนั้นเป็นไตรลักษณ์ที่มีรูปลักษณ์ไตรลักษณ์ดวงที่1ที่เป็นรูปลักษณ์นั้นก็คือบอกให้รู้ที่สถิตคือบอกตำแหน่งที่อยู่ที่กายสังขารซึ่งเราสามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อได้นะครับว่าจุดนั้นอยู่ตรงไหนรหัสคาถา5คำถึงแม้จะเป็นรหัสคาถาที่ไม่สามารถที่จะพูดออกมาเป็นเสียงได้แต่เราก็สามารถที่จะเขียนออกมาได้ซึ่งตอนที่เราร่วมศึกษาไตรลักษณ์วันที่เรารับวิถีธรรมนักบรรยายก็อาจจะสามารถเขียน
รหัสคาถา5 คำให้เราดูได้แต่หลังจากที่อธิบายจบแล้วส่งพุทธประทีปแล้วก็จะไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้ก็จะต้องลบตัวหนังสือเหล่านั้นออกไปเพราะมันได้เก็บไว้ในจิตญาณของเราแล้วเมื่อเราได้เห็นเมื่อเราได้ฟังมันก็เป็นรูปอย่างหนึ่งนะครับตราลัญจกรมันก็อยู่ที่ตัวเราอยู่ในมือของเรามันก็บอกให้รู้ถึงความบริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นจุดจื่อหรือจุดห้าซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดทั้งสองสิ่งนี้จะต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวนั่นคือบอกให้รู้ถึงสภาวะของความเป็นพุทธะนะครับเรามักจะได้ยินว่าอาศัยปลอมบำเพ็ญจริงหมายถึงอาศัยกายสังขารเนี่ยบำเพ็ญเพื่อที่จะกลับคืนสู่ชีวิตที่แท้จริงนั่นก็คือจิตญาณเดิมของเรานะครับเพราะฉะนั้นอยู่ๆเราจะบอกว่าเราไม่ยึดติดการที่เราพูดอย่างนี้หมายถึงว่าผู้ที่บรรลุแล้วนะครับไม่ยึดติดแล้วคือปล่อยวางได้แล้วนะครับเรายังไปไม่ถึงตรงนั้นครับเพราะนั้นเราอย่าเพิ่งไปติดคำว่าไม่ยึดติดก่อนเราต้องทำความเข้าใจก่อนและวันนี้เราจะต้องยึดติดก่อนยึดอะไรก็ยึดกายสังขารของเราอาศัยกายสังขารของเราก็คือยึดจุดญาณทวารนี้แหละที่จะเป็นสิ่งที่จะนำพาเรากลับคืนสู่ตัวตนที่แท้จริงกลับคืนสู่ความว่างอันแท้จริงซึ่งเป็นความว่างแท้แยบยลมีนี่คือสิ่งที่เราจะต้องไปรู้แจ้งด้วยตัวเองครับเราฟังจากคนอื่นก็แค่เป็นสัญญาความจำไม่ใช่การรู้แจ้งอย่างแท้จริงนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นว่าไตรลักษณ์นั้นเป็นรูปลักษณ์อาศัยรูปลักษณ์นี้ก็คืออาศัยกายสังขารนี้แหละที่จะนำพาเรากลับคืนสู่ความว่างอันแท้จริงหรือสภาวะของความเป็นพุทธะนั้นเพราะนั้นเมื่อเราอาศัยกายสามารถสัมผัสรับรู้ได้ก็คือร่างกายของเราเนี่ยจะมีอายตนะทั้งหมด6 อย่างแต่อายตนะที่มองเห็นที่เป็นรูปลักษณ์ก็คือมี5 อย่างก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย5 อย่างนี้เป็นสิ่งที่มีรูปลักษณ์เพราะฉะนั้นเราจะต้องอาศัยความมีนี่แหละหรือรูปกายสังขารนี่แหละเข้าไปสู่ความว่างเพราะฉะนั้นการบำเพ็ญธรรมก็จะต้องเริ่มต้นจากกายนี้นะครับผู้ที่ยังไม่สามารถเข้าถึงสภาวะได้ก็จะต้องอาศัยกายนี้ไปลดละความชั่วไปมันสร้างความดีมันสร้างคุณธรรมฝึกฝนพุทธระเบียบต่างๆอาศัยพุทธระเบียบต่างๆเหล่านั้นเนี่ยหรือศีลต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นกรอบมาเป็นแนวเพื่อไม่ให้กายของเราไปทำผิดบาปเพื่อประคองให้กายของเรานั้นดำเนินอยู่ในทางที่เป็นกุศลให้มากที่สุดนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ป้องกันให้เราอยู่ในส่วนที่เรียกว่าเป็นความดีในส่วนที่เป็นกายสังขารนะครับแต่จิตญาณของเราล่ะเราจะทำอย่างไรเราบอกว่าวันนี้เราบำเพ็ญธรรมทำไมจิตของเราไม่สงบเลยทั้งที่เราก็ได้รับวิถีธรรมแล้วหลายคนก็บอกว่าพยายามสงบจิตสงบใจลงตรงจุดญาณทวารเสมอแต่ทำไมก็ยังไม่สามารถสงบจิตได้เพราะนั้นความเข้าใจของเรานั้นอาจจะมีความแตกต่างหรืออาจจะมีความคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงจึงทำให้เราไม่สามารถสงบได้อย่างแท้จริงนะครับถ้าเราบอกว่าเราสงบที่ตรงนั้นเนี่ยสงบจริงๆมันจะต้องจิตของเราก็จะไม่ฟุ้งซ่านสิครับถ้ามันสงบได้จริงๆนะครับมันจะต้องไม่ฟุ้งซ่านไม่สัดสายไม่หวั่นไหวไปกับเรื่องราวต่างๆใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่เราทุกคนผู้ร่วมบำเพ็ญธรรมทั้งหลายจะต้องพิจารณาว่าใช่สิถ้ามันสงบลงตรงนั้นจริงๆเรากำหนดได้จริงๆเรารู้สึกตรงนั้นได้จริงๆทำไมจิตใจของเรายังสับสนวุ่นวายอยู่ล่ะนี่คือสิ่งที่ทุกท่านจะต้องไปพิจารณาดูนะครับเพราะฉะนั้นกายสังขารเนี่ยเราสามารถอาศัยอายตนะของเราทั้ง5นี่แหละมาเป็นสิ่งที่จะนำพาให้เรากลับคืนสู่ใจเดิมของเรานะครับกลับคืนสู่
จิตเดิมแท้ของเรากลับคืนสู่สภาวะของความเป็นพุทธะดังเดิมได้นะฮะเพราะฉะนั้นผู้บำเพ็ญทั้งหลายนะฮะตั้งแต่ในอดีตการมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ล้วนอาศัยกายสังขารนี้ทั้งนั้นที่จะบำเพ็ญและกลับคืนสู่สภาวะเดิมนี้เพราะนั้นการบำเพ็ญที่จะให้บรรลุหรือเข้าถึงสภาวะเดิมนั้นจะต้องอาศัยกายสังขารที่เป็นมนุษย์นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับก็ยังมีคนอีกมากมายที่ยังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนไปว่าสามารถที่จะไปบำเพ็ญในชั้นเทวโลกหรืออะไรต่ออะไรได้นะครับถึงอย่างไรก็ตามก็จะต้องลงมาเกิดกายสังขารอยู่ดีและก็มาบำเพ็ญต่อที่เรามีกายสังขารเป็นมนุษย์เราถึงจะเข้าถึงสภาวะเดิมแท้ตรงนั้นได้เพราะกายสังขารของมนุษย์นั้นเป็นมีสภาวะพร้อมสมบูรณ์หมายถึงมีสภาวะทั้งหยินและหยางพร้อมสมบูรณ์นะครับมันกายสังขารนี้จึงสามารถที่จะนำพาเรากลับคืนสู่สภาวะเดิมได้เพียงทางเดียวเท่านั้นนะฮะก็คืออาศัยกายสังขารนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราสำรวมจิตของเรากลับไปสู่จุดญาณทวารหากเราสำรวมได้จริงๆการสำนึกรู้การรู้สึกตัวที่จุดญาณทวารตรงนั้นเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะครับมันจะต้องอาศัยเวทนาหรือความรู้สึกทางกายเนี่ยไปสัมผัสรับรู้ที่จุดญาณทวารนะฮะเมื่อกายสัมผัสรับรู้เมื่อรู้กายก็จะรู้จิตนะฮะเพราะนั้นเราก็จะต้องอาศัยกายแล้วก็อาศัยจุดที่เป็นศูนย์กลางที่เรียกว่าญาณทวารนี่แหละเป็นจุดศูนย์รวมเป็นจุดกำหนดจิตของเราเพราะจุดนี้เป็นจุดศูนย์รวมระหว่างกายกับจิตนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปกำหนดตรงอื่นตรงจุดอื่นที่ไม่ใช่จุดญาณทวารเนี่ยการสำนึกรู้หรือการรู้สึกนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะมันไม่ใช่จุดศูนย์รวมที่แท้จริงนั่นเองนะซึ่งตรงนี้ทุกคนสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองนะผู้ใดที่สามารถสำนึกรู้สัมผัสรู้ตรงจุดนั้นได้แล้วเนี่ยนะก็ลองพิจารณาดูลองกำหนดที่จุดอื่นๆดูว่าเราสามารถที่จะรู้สึกเช่นเดียวกับที่เรารู้สึกที่ญาณทวารได้จริงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านพิสูจน์ด้วยตัวเองได้ว่าเมื่อเรากำหนดจิตและรู้สึกตรงจุดนั้นได้นั่นก็คือเกิดสตินะฮะสติตัวนี้คือสติที่เรียกว่ารู้ตัวที่เรียกว่าเป็นรู้ทั้งกายรู้ทั้งจิตนะฮะอย่างแท้จริงมันจริงหรือไม่พิสูจน์ด้วยตัวเองครับลองพิจารณาดูว่าขณะที่เราสำนึกรู้ตรงจุดนั้นเรารู้สึกได้แล้วเนี่ยกับการที่เราไม่รู้สึกแล้วมีเรื่องราวมีสิ่งต่างๆมากระทบอายตนะทั้ง5ของเราเนี่ยจิตใจของเราจะสั่นไหวมากน้อยแค่ไหนอย่างไรในขณะที่รู้สึกอยู่ตรงนั้นนะกับไม่รู้สึกมันมีความแตกต่างอย่างไรนี่คือสิ่งที่ผู้บำเพ็ญทั้งหลายพิสูจน์ได้ตัวเองนะครับอย่าเชื่อผู้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตามนะเราก็เชื่อไม่ได้แต่เราจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อนใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่ว่าพอเขาพูดอะไรก็ปิดกั้นเลยไม่รับละไม่เอาละนะเราก็จะไม่มีโอกาสรู้นะครับเพราะนั้นคำพูดตรงนี้ที่บอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อก็คืออย่าเพิ่งตัดสินใจว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะฮะแต่ก็ต้องลองปฏิบัติให้มันถึงอย่างที่อริยเจ้าต่างๆได้ทรงเทศนาธรรมมาหรือผู้บำเพ็ญธรรมทั้งหลายได้บอกกล่าวมานะฮะเมื่อเราทำได้ถึงตรงนั้นแล้วเราก็จะรู้ได้ด้วยตัวของเรานะครับอันนี้คือมันไม่สามารถหลอกกันได้นะครับมันพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองอยู่ที่ว่าเราจะเปิดใจที่จะพิสูจน์หรือเปล่านะฮะเพราะนั้นถ้าเราปิดกั้นตัวเองนะเราก็จะไม่สนใจนะฮะเราก็จะคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่แล้วมันก็ดีอยู่แล้วนะชีวิตมันก็ดีอยู่แล้วก็ทำไปเรื่อยๆก็ไม่มีใครสามารถไปกำหนดหรือไปควบคุมหรือไปบังคับตัวเราได้เพราะการบำเพ็ญนั้นมันเป็นอิสระนะครับเพราะการที่เราจะเข้าสู่จิตญาณที่แท้จริงก็เพื่อให้เราเป็นอิสระเพราะฉะนั้นถ้ามีใครมาบังคับเรามันก็คงไม่เป็นอิสระแล้วนะแต่เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อเราต้องการที่จะเป็นอิสระอย่างแท้จริงในเมื่อเรายังไม่รู้วิธีนะเราก็จะต้องเปิดใจที่จะเรียนรู้ใช่ไหมครับเราถึงจะรู้
หรือไม่เราก็บอกว่าเราก็ค้นหาตัวเองก็ได้ก็ไม่มีใครว่าเราก็ศึกษาปฏิบัติของเราไปเราจะรู้เมื่อไหร่อาจจะใช้เวลานานแค่ไหนนั่นก็แล้วแต่อยู่แต่ละท่านแต่วันนี้ถ้าเราเปิดใจรับกว้างแล้วก็อาศัยหลักวิธีการต่างๆของอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ยผู้บำเพ็ญทั้งหลายเนี่ยมาฝึกฝนมาปฏิบัติเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาที่จะไปอาศัยประสบการณ์ของตัวเองซึ่งเวลาต่างๆนั้นอาจจะไม่มีให้เรามากพอที่เราจะต้องไปสั่งสมบารมีตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นกายสังขารเป็นสิ่งสำคัญนะครับเราจะต้องอาศัยกายสังขารซึ่งเป็นเวทนาที่ผ่านกายทางกายสังขารเนี่ยที่จุดญาณทวารเนี่ยมารับรู้ครับในพระโอวาทบอกว่ารู้กายจึงแจ้งจิตอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับเพราะนั้นเราต้องรู้ที่กายก่อนนะครับเมื่อรู้ที่กายแล้วเราจึงแจ้งจิตรู้ตรงไหนล่ะก็คือรู้ตรงจุดญาณทวารรู้ตรงจุดศูนย์รวมตรงนั้นนะครับเพราะนั้นจุดศูนย์รวมหรือจุดศูนย์กลางนั้นมันมีเพียงจุดเดียวมันจะมีสองเป็นไปไม่ได้นะฮะเพราะนั้นกายสังขารนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาเรากลับคืนสู่ภาวะเดิมได้นะครับนี่คือหมายถึงอาศัยปลอมบำเพ็ญจริงอาศัยความมีเข้าสู่ความว่างอันแท้จริงนี่คือสิ่งที่อาวุโสของเราพยายามที่จะอธิบายพยายามที่จะบรรยายอาศัยรูปลักษณ์ต่างๆมาชี้นำให้เราได้เห็นแต่ถ้าวันนี้เราไม่น้อมจิตกลับคืนสู่ญาณทวารต่อให้เราฟังพระธรรมคัมภีร์อ่านพระสูตรคัมภีร์ต่างๆทั้งหลายเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านกับเราก็ไม่มีทางที่จะเข้าถึงตรงนั้นนะครับมันก็แค่ได้ฟังมันก็แค่ได้เห็นนะฮะแต่วันนี้สิ่งที่เราไม่ได้ทำก็คือไม่ได้น้อมจิตของเรากลับคืนสู่ญาณทวารตรงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาศัยหัวข้อนี้มาตอกย้ำสำหรับผู้บำเพ็ญในวิถีอนุตตรธรรมที่จะให้เราได้สำนึกรู้ได้เข้าใจถึงความแยบยลของธรรมญาณของเรานะครับเพราะฉะนั้นเร่งรีบฝึกฝนเถอะครับผู้ที่รู้แล้วก็มันฝึกฝนมันประคองรักษาจิตญาณนี้ให้สำนึกรู้อยู่ที่จุดนั้นเสมอครับวันนี้ก็ขออวยพรให้ผู้บำเพ็ญธรรมทั้งหลายจงประสบความสำเร็จครับสวัสดีครับNamo Sarvata